กับผมนักเรียนร้อยวิชพลสุนทรกุลชั้นปี2ตอน2 1เลขที่1ครับทัศนสัญญาณท่าที่1เตรียมตัวท่าที่2รวมพลท่าที่3ข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยังท่าที่4ไปข้างหน้าท่าที่5มาหาข้าพเจ้าท่าที่6หยุดหรือหยุดพักท่าที่7รูปขบวนหมู่แถวตอนท่าที่8กระจายกำลังท่าที่9ถูกโจมตีทางอากาศท่าที่10ข้าพเจ้าไม่เข้าใจท่าที่11ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไรท่าที่2เพิ่มความเร็วท่าที่13เริ่มยิงท่าที่14หยุดยิงท่าที่15เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่ท่าที่16เตรียมปฏิบัติการท่าที่17ติดดาบท่าที่18คุ้มครองการลุกฝ่ายเราท่าที่19เลิกปฏิบัติการและท่าที่20สัญญาณเตือนภัยสัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์